นตกแรงมากครับคืนนี้นะครับฝนตกแรงมากตอนนี้ก็เวลา6 ทุ่มนะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับพี่ก็ฝนตกแรงตกตั้งแต่4 ทุ่มนะครับสงสัยจะตกซอดแจ้งนะครับพี่ครับแล้วก็ล้างรถ2 ลูกหลังเต็มเลยนะครับพี่นี่นะครับตกแรงลมด้วยนะครับพี่ลมแรงด้วยแล้วก็ฝนทั้งหมดนะครับพี่เรื่องนะครับพี่ตกแรงมากนะครับตกแรงมากพายุเข้านะครับพี่นี่นะครับลมวนเลยฝนทั้งหมดนะครับพี่โอ้ลมพัดแรงเดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อนนะครับพี่ไม่ไหวครับเปียกแล้วแรงมากเลย